กลายเป็นดราม่าร้อนข้ามวันเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีปอยตรีชฎาหงส์หยกโอนเงินช่วยค่าอาหารนก 2,000 บาทให้กับฟิล์มธัญรัตน์จิตประภาจินเจ้าของตำแหน่ง Miss Tiffany Universe 2007 และ Miss International Queen 2007 ซึ่งทางฟิล์มได้โพสต์ชื่นชมพร้อมแปะสลิปโอนเงินของสาวปอยก่อนที่จะเกิดดราม่าตามมาเมื่อมีมิเทานางแบบสาวข้ามเพศได้เห็นสลิปดังกล่าวพร้อมตั้งข้อสงสัยถึงการใช้คำว่าคุณนำหน้าชื่อในสลิปโอนเงินของสาวปอยซึ่งในขณะที่ของสาวฟิล์มยังใช้คำว่านายโดยมีมิเทาได้ถามหาความเท่าเทียมซึ่งก็เรียกว่าเป็นเหมือนลูกระเบิดตูมใหญ่ที่สังคมนำมาถกกันสนั่นวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายโดยส่วนใหญ่แสดงความประหลาดใจเนื่องจากเป็นคำนำหน้าที่ไม่เคยเห็นเช่นกันซึ่งหลายคนยังสงสัยว่าหากตัวเองอยากจะเปลี่ยนคำนำหน้าเป็นคุณซึ่งเป็นคำที่ไม่ระบุเพศจะสามารถเปลี่ยนได้หรือไม่พร้อมตั้งคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่ภาคส่วนจะใช้คุณแทนนายนางสาวหรืออาจจะไม่มีการระบุคำนำหน้าชื่อไปเลยเพื่อความเท่าเทียมทางเพศล่าสุดธนาคารไทยพาณิชย์ชี้แจงว่าสำหรับกรณีการใช้คำนำหน้าชื่อบัญชีที่ท่านสอบถามเข้ามานั้นทางธนาคารจะยึดตามเอกสารที่ออกโดยหน่วยงานราชการและการเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อบนสลิปไม่สามารถทำได้การเลือกใช้คำนำหน้าชื่อทางธนาคารจะยึดตามเอกสารที่ออกโดยหน่วยงานราชการสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นจากโซเชียลทางธนาคารจะมีการชี้แจงต่อไปซึ่งต่อมาเมื่อผู้ใช้ Facebook เข้ามาถามว่าเรื่องคำขึ้นต้นว่าคุณทำได้ทุกคนหรือคนเดียวทางธนาคารไทยพาณิชย์ก็ชี้แจงต่อด้วยว่าการเลือกใช้คำนำหน้าชื่อทางธนาคารจะยึดตามเอกสารที่ออกโดยหน่วยงานราชการและธนาคารใคร่ขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากพนักงานสาขาในการบันทึกข้อมูลซึ่งใช้คำว่าคุณนำหน้าชื่อลูกค้าจากที่โดยปกติจะแสดงคำนำหน้าชื่อตามเอกสารแสดงตนของทางราชการเท่านั้นเพื่อเป็นประโยชน์กับลูกค้าในกรณีที่ต้องนำข้อมูลเอกสารธนาคารไปใช้ติดต่อกับหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่างพระราชบัญญัติการรับรองเพศคำนำหน้านามและการคุ้มครองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศเสนอโดยนายธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลกับคณะมีข้อมูลประกอบการพิจารณาอ้างถึงบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติรับรองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครองแต่ในปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายรับรองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศจึงส่งผลให้เกิดการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศโดยเฉพาะเอกสารของรัฐไทยยังกำหนดให้ใช้คำนำหน้านามซึ่งถือตามเพศกำเนิดได้แก่เด็กชายเด็กหญิงนายนางสาวและนางส่งผลให้บุคคลข้ามเพศและผู้มีความหลากหลายทางเพศประสบปัญหาในการแสดงตนการตัดสินใจกำหนดวิถีทางเพศของตนและกระทบต่อการดำเนินชีวิตซึ่งสาระสำคัญของร่างพรบการรับรองเพศคำนำหน้านามและการคุ้มครองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศมีทั้งหมด44มาตรา7หมวดได้แก่กำหนดนิยามของคำว่าเพศสภาพเพศวิถีอัตลักษณ์ทางเพศเอกสารประกาศเจตจำนงอัตลักษณ์ทางเพศบุคคลข้ามเพศบุคคลเพศกำกวมหญิงข้ามเพศชายข้ามเพศบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศบุคคลผู้มีความหลากหลายอัตลักษณ์ทางเพศการขอให้รับรองเพศตามเจตจำนงอัตลักษณ์ทางเพศมีสิทธิ์ใช้คำนำหน้านามและการขอให้ระบุเพศของตนที่ไม่ใช่เพศชายหรือเพศหญิงขณะที่ร่างพรบรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพโดยสาระสำคัญของร่างระบุเรื่องของสิทธิ์ใช้คำนำหน้านามไว้ว่าผู้ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเพศหรือชื่อตัวในใบสูติบัตรรวมถึงเครื่องหมายระบุเพศสภาพในข้อมูลทะเบียนประวัติราษฎรมีสิทธิ์ใช้คำนำหน้านามที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ทางเพศสภาพตลอดจนมีสิทธิ์และหน้าที่ตามอัตลักษณ์ทางเพศสภาพนั้นไม่ว่าจะเป็นการรับรองบุตรสิทธิ์ลาตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเป็นนั้นเมื่อได้รับการจดทะเบียนรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพแล้วหากมีความประสงค์จะจดทะเบียนสมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ให้ยื่นหลักฐานการจดทะเบียนรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพประกอบการจดทะเบียนสมรสกรณีมีความประสงค์จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลเพศหรือชื่อตัวในใบสูติบัตรรวมถึงข้อมูลทะเบียนประวัติราษฎรใหม่อีกครั้งหลังจากที่มีการยื่นคำขอเพื่อเปลี่ยนแปลงข้อมูลเพศไปแล้วสามารถทำได้โดยอาศัยคำสั่งจากศาล ภายใต้หลักการคุ้มครองสิทธิ์ในการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพตามกฎหมายของบุคคล
ทั้งนี้ปัจจุบันมีมากกว่า 30 ประเทศที่คนข้ามเพศสามารถทำเรื่องขอเปลี่ยนเพศหรือคำนำหน้านามในเอกสารราชการโดยไม่ต้องผ่านการรับรองจากแพทย์เช่นอาร์เจนตินามอนสตาร์ไอแลนด์เป็นต้นทั้งนี้ร่างพรบรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพการแสดงและคุณลักษณะทางเพศยังคงมีสถานะเป็นเพียงร่างกฎหมายที่ผลักดันเพียงภาคประชาชนเท่านั้นซึ่งจะต้องติดตามต่อไปว่าจะมีหน่วยงานไหนมารับร่างและผลักดันต่อเพื่อให้มีผลบังคับใช้อย่างไรก็ตามปัจจุบันโลกของเรามีการพัฒนาการอยู่ตลอดเวลาซึ่งมนุษย์อย่างเราก็มีความสลับซับซ้อนเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามควรที่จะได้รับความเสมอภาคในการรับรองอัตลักษณ์ทางเพศและที่สำคัญไม่ควรใช้ความคิดในอดีตมาเป็นตัวตัดสินหรือกำหนดสิทธิพื้นฐานของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ